ออกถนนก็มีแนวใดมาไหมเห็ดพึ่งขมเห็ดพึ่งขมมันพึ่งขมหรือมันขมมานานแล้วอันนี้คือเห็ดที่อยู่ในป่ายูคาปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ขมอำลำเป็นแซ่บๆเนี่ยไปแกงใส่ผักติ๋วเห็ดพึ่งขมใส่ผักติ๋วตำทั่วว้ายอันนี้ก็เห็ดค้อนขาวนี่เห็ดค้อนขาว